วัสดีครับอยู่กับช่องดัมซิรินดัมซิ่งดินด่วนนะครับวันนี้มาดูงานเสียเต้บ้านอะไรจะดูหรือเปล่าจำไม่ได้ขุด2 คันนะครับอันนี้จะเป็นงานเหมานะครับใส่แบบแน่นๆเลยงานเหมาแต่ไม่ใส่คอกจริงๆมันก็ไม่ใส่ก็ได้แหละแต่ถ้าใส่ก็จะดีกว่าครับจะใส่ได้เยอะกว่าขุดด้วยเจ้ากูบิโก้ครับ SK 140 LC ทางข้างล่างน่าจะหนืดนะกูอยากส่งแล้วมาดูคันนี้ครับงานนี้มีแหนบหักทางก็ไม่ค่อยหนืดนะครับถามว่าหนืดไหมก็มันจะหนืดช่วงตรงนู้นเห็นไหมเรียบร้อยเป็นดินเหนียวนะครับมันก็แบบนี้แหละใส่เยอะด้วยดูโดมิเนเตอร์รถก็น่าจะวิ่งประมาณกี่คัน10 คันได้นะไม่รู้เท่าไหร่น่าจะประมาณ8 คันหรือเปล่าจากที่ดูจากสายตานะครับ
ไปอะไรนะน่าจะโดนดินเดี๋ยวพี่เบนขอ3 ชาหน่อยว่ะ3 ชา3 ชาฮะไม่ร้อนอยู่กูปิโก้รุ่นนี้ผมเห็นนะมันน่าจะเป็นรุ่นยอดฮิตเลยครับเพราะว่าดูจากขนาดแล้วก็พอดีนะบุ้งกีก็ใหญ่นะครับพี่เบนพี่ไม่สายคอกมาวิ่งอ่ะคอกฮะรถแรงเท่าแก่ไม่ให้ใส่เมกะเดี๋ยวมาดูครับนี่ดินแห้งครับอันนั้นดินเปียกฟูโซครับคันนี้ฟูโซเดี๋ยวปิดท้ายกับฟูโซแล้วกันนะครับตัดยางใหญ่อ่ะนี่2 ตักแล้วนะ4แล้ว4หรือ3ลืมแบกสุดๆเลยครับไม่ต้องใส่คอกระแนงคอกหรือระแนง
เหมาจริงๆอ่ะเพราะว่าต้องใส่เนี่ยให้เท่ากันเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำไมคันนี้เหมือนใส่เยอะกว่าเขาเลยโอเคครับคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกันนะครับร้อนครับบ่ายๆเที่ยงๆบ๊ายบายครับ